จอบสิ่งของสำรับของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องทุกต้นด้วยครับท่านจะเดินทางไปกับขบวนเรือนี้เพื่อนำสิ่งของสำรับของท่านขึ้นไปจัดหาที่นั่งภายในขบวนเรือให้เรียบร้อยด้วยครับอย่าขึ้นลงหรือใช้บันไดเป็นที่โดยสารขณะรถเคลื่อนออกจากสถานีอาจได้รับอันตรายจากขบวนรถได้มีความประสงค์ลงที่สถานีบางคลองก่อนจะลงจากขบวนรถตรวจสอบสิ่งของสำรับของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยครับการเดินทางไปกับขบวนรถนี้เพื่อนำสิ่งของสำรับของท่านขึ้นไปจัดหาที่นั่งภายในขบวนรถให้เรียบร้อยด้วยครับอย่าขึ้นลงหรือใช้บันไดเป็นที่โดยสารขณะรถเคลื่อนออกจากสถานีอาจบางอาจได้รับอันตรายจากขบวนรถได้ขบวนรถนี้ออกจากสถานีปากคลองแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารที่ไปอยู่รถภาคสวนจาสถานีแหลมตะโนดขอบคุณครับลงที่สถานีปากคลองก่อนการออกจากขบวนรถจะจอดสิ่งของสำรับของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยครับท่านจะเดินทางไปกับขบวนรถนี้โดยนำสิ่งของสำรับของท่านขึ้นไปจัดหาที่นั่งภายในขบวนรถให้เรียบร้อยด้วยครับอย่าขึ้นลงหรือใช้บันไดเป็นที่โดยสารขณะรถเคลื่อนออกจากสถานีอาจได้รับอันตรายจากขบวนรถได้ขบวนรถนี้ออกจากสถานีบางคลองแล้วจะอยู่ลำตรงพื้นฐานที่ป้ายอยู่รถน้ำกองใต้ป้ายอยู่รถเชียงบุรีสถานีพัทลุงก่อน
การเดินทางมากับขบวนรถนี้โดยนำสิ่งของสำนักของท่านขึ้นไปจัดหาที่นั่งภายในขบวนรถให้เรียบร้อยด้วยครับอย่าขึ้นลงหรือใช้บันไดเป็นที่โดยสารขณะรถเคลื่อนออกจากสถานีอาจบางอาจได้รับอันตรายจากขบวนรถได้ขบวนรถนี้ออกจากสถานีปากคลองแล้วจะอยู่พักตรงเพื่อสถานที่